ใส่หูช้างมันจะดูดีกว่าแล้วมันจะทำให้บ้านคุณรู้สึกว่ามีราคาขึ้นนะฮะดูดีขึ้นนะฮะหูช้างจ่อยยังไงเวลาใส่มันจะติดอยู่นิดนึงนะครับไม่ต้องห่วงแกะออกเลยนิดเดียวนะฮะหูช้างก็คือตัวนี้นะฮะหูช้างก็คือตัวนี้นะฮะหูช้างเปรียบเทียบกับตัวเดิมนะฮะหูช้างเปรียบเทียบกับตัวเดิมหูช้างจริงๆแล้วระยะความสูงมันอยู่ที่เท่าไหร่วัดให้ดูเลยนะ162 ถึง 163ประมาณนี้ความสูงอยู่ที่162ความกว้างเท่ากับบานธรรมดานะฮะ20มิลนะฮะ20มิล162มิลนะฮะแต่หูช้างดูวิธีเจาะจมูกหูช้างนะฮะดูวิธีเจาะจมูกหูช้างนะฮะหูช้างตรงนี้หูช้างตัวนี้คุณขีดกึ่งกลางนะฮะคุณวัดจากตรงนี้ขึ้นมา3มิลนะฮะขึ้นมา3มิลแล้วก็เจาะขนาดปกติได้เลยถ้าใครมี Copy Router คุณขยับตรงนี้มาจากศูนย์กลางนะขึ้นมา3มิลแล้วคุณก็ใช้บล็อกคุณเจาะได้เลยหรือว่าคุณขยับขึ้นมา3มิลแล้วค่อยเจาะให้ยาวขึ้นก็ได้28 25 ถึง 28ก็ได้นะฮะ25 ถึง 28ก็ได้แต่ถ้าคุณไม่มีบล็อก28คุณใช้บล็อก25ก็ได้แต่คุณเลื่อนขยับเข้ามาจากกึ่งกลางเลยนะขึ้นมา3มิลแล้วค่อยเจาะเห็นไหมฮะทบทวนนิดนึงถ้าเป็นหูช้างนะ162นะฮะแล้วก็ขีดขึ้นกลางมาทำจมูกวัดขีดกึ่งกลางขึ้นมา3มิลนะฮะแล้วกว้าง 1.8 สูงนะสูงด้านสูงตัวนี้25 ถึง 28ถ้าคุณมีบล็อกถ้าคุณมี Copy Router คุณใช้บล็อกของ Copy Router ก็ได้แต่ถ้าไม่มีคุณก็ขีดตามนี้ก็ได้นะฮะแล้วมันจะใส่ได้พอดีนะฮะแล้วมันจะใส่ได้พอดีผมจะใส่ให้ดูนะฮะใส่ให้ดูตรงนี้อันนี้ก็ลองผิดลองถูกมาอันนี้มันไม่ใช่สแตนดาร์ดนะมันไม่ใช่สแตนดาร์ดแต่เป็นการลองผิดลองถูกมานะฮะก็ถามว่าเอาของผมมาเป็นสแตนดาร์ดได้ไหมอันนี้มันเป็นของผมทายเอาขึ้นมานะฮะทายเอาขึ้นมาแล้วก็ร่วมกับลูกค้าบางคนนะฮะก็ลูกค้าบางคนก็ได้สแตนดาร์ดตรงนี้มานะฮะถามว่ามันพลิกแพงได้ไหมพลิกแพงได้ครับทุกอย่างพลิกแพงได้หมดนะฮะเข้ามานะฮะระยะตรงนี้นะฮะระยะตรงนี้เนื่องจากมันมีร่างกายที่อวบอ้วนฉะนั้นระยะตรงนี้เข้ามานะฮะมันเลยเข้ามาที่ประมาณ14มิลมากกว่าฮัตสันอีกนะฮะมันจะเข้ามา14มิลผมก็ต้องวัดตามนี้เห็นไหมฮะ14มิลนะฮะเข้ามา14มิลนะฮะแล้วจากนี้ตรงนี้มา20ตรงนี้มา163หรือ162ได้เลยขีดกลางตรงนี้มาแล้วขยับกลางตรงนี้ขึ้นมา3มิลแล้วตรงนี้ก็28นะ28หรือ25ก็ได้ตามบล็อกของคุณก็ได้เห็นไหมฮะแล้วงานมันจะสวยใส่ได้พอดีนะดูผมใส่ให้ดูนะมันจะใส่ดังกักอยู่นิดนึงนะถามว่าพอดียังไงเวลาคุณมาใส่จมูกเห็นไหมฮะบางคนก็ใส่นี้บางคนก็ใส่นี้มันแล้วแต่ช่างนะฮะอันนี้ฮะใส่ตรงนี้นะฮะใส่ตรงนี้เวลาคุณล็อกคุณก็กดลงเอาเดี๋ยวนะแป๊บนึงนะฮะเวลาคุณล็อกคุณก็กดลงเห็นไหมฮะจมูกมันก็จะเข้ามาอยู่ตรงต่อนี่นะฮะเวลาคุณล็อกคุณก็กดลงเห็นไหมฮะมันจะพอดีเลยเวลาปลดล็อกคุณก็ดันขึ้นแล้วก็ถอยประตูออกนะฮะนี่คือหูช้างนะหูช้างจะดูดีแล้วระยะที่ว่านั้นเวลาคุณมาใส่กับเฟรมข้างดูนะหูช้างกับเฟรมข้าง
ใส่แล้วมันจะชนไหมเห็นไหมฮะเหลือประมาณ2 มิลเหลือประมาณ2 มิลนะฮะถามว่าคุณขยับไปอีกได้ไหมขยับยังไงขยับจากตรงนี้มานี้ขึ้นเป็น14-15ไม่ได้ครับเพราะว่ามันจะกินเส้นด้านหลังมันจะกินเส้นตรงนี้ได้แค่14 มิลครับมันจะกินเส้นด้านนี้นะฮะสำหรับหูช้างเคลียร์นะฮะถ้าใครไม่มีก๊อปปี้เราเตอร์นะฮะแต่รุ่นใหม่ของผมมีนะฮะรุ่นใหม่ของผมมีถ้าใครสนใจนะฮะเดี๋ยวรุ่นใหม่ผมจะออกให้ดูนะผมบอกจะออกเป็นสีเขียวนะฮะสีเขียวหมายถึงว่ามันทำของบานยูโรได้ด้วยนะฮะบานยูโรได้ด้วยอ่ะตัวต่อไปนะตัวต่อไปนะฮะบานเลื่อน2 อันแล้วตัวต่อไป